ต่อให้ผู้หญิงคนนี้เล่นดีลงมาปุ๊บมันก็ต้องมีผู้ชายที่เล่นดีกว่าเป็นเรื่องปกติที่แบบวงการเกมก็ต้องคู่กับผู้ชายมากกว่าถ้าทั่วไปแบบเหยียดผู้หญิงทั่วไปนี่ก็น่าจะเจอเป็นปกติบางทีเหมือนเคยลงคอนเทนต์แบบว่าสอนวิธีการเล่นตัวนี้ก็จะมีคอมเมนต์มาแบบใครๆก็ทำได้แบบนี้ผมทำได้เป็น100 รอบเลยครับก็เลยแบบก็ทราบค่ะว่าเก่ง แล้วมันก็จะมีอีกตัวละครหนึ่งที่เขาพิมพ์มาในเกมว่าไอ้คนเนี้ยผู้หญิงเล่นชัวร์เลยตอนนั้นเราเดือดเลยแบบก็เลยพิมพ์ไป2025แล้วยังเหยียดเพศสภาพอยู่หรอเป็นผู้หญิงแล้วยังไงแล้วตอนนี้การศินีมีอะไรอยากบอกกับครอบครัวบ้างไหมขอโทษที่แบบว่าละเลยมาตลอดขอบคุณที่แบบว่าไม่ว่าการนี้จะล้มเหลวกี่ครั้งก็คือหันกลับมาอย่างมีครอบครัวเสมอแสนสิริ Soul Space Podcast พื้นที่ปลอดภัยที่เข้าใจทุกความรู้สึกสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ Soul Space Podcast EP 1 ค่ะ EP นี้เนี่ยเป็น EP ปฐมฤกษ์เลยค่ะตื่นเต้นมากๆเลยอยากจะบอกว่า Podcast ของเรานะคะจะมาสร้างแรงบันดาลใจดีๆให้กับทุกคนรวมไปถึงทำให้หัวใจทุกคนเนี่ยอบอุ่นด้วยเรื่องราวสุดพิเศษของแขกรับเชิญนี่เองค่ะต้องเล่าก่อนว่าทุกวันนี้ในสังคมไทยของเรานะคะจะเห็นได้ว่ามีความหลากหลายแล้วก็มีความเท่าเทียมที่มากยิ่งขึ้นแล้วก็ในเรื่องของเพศสภาพเช่นเดียวกันนะคะต้องบอกก่อนว่าเพศสภาพเนี่ยไม่ได้จำกัดศักยภาพอีกต่อไปทุกวันนี้ใครจะเพศไหนทำงานอะไรสามารถทำงานได้เหมือนกันหมดเลยนี่เองซึ่งเรื่องราวของแขกรับเชิญของเราก็เป็นเรื่องราวที่พิเศษมากๆแล้วก็หลายๆท่านอาจจะอยากรู้แล้วว่าแขกรับเชิญของเราคือใครขอต้อนรับน้องการศินีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนนี่คุ้นหน้ากันไหมเพราะว่าน้องการศินีนะคะเป็นนักกีฬา e-sport ทีมชาติไทยปรบมือค่ะทีมงานปรบมือค่ะเยี่ยมมากค่ะเดี๋ยวให้น้องการศินีแนะนำตัวหน่อยค่ะค่ะสวัสดีค่ะชื่อการศินีนะคะการศินีธนาทิพย์เปียพัฒน์ชื่อเล่นก็ชื่อการศินีค่ะมีชื่อในเกมชื่อว่า Nox ค่ะพี่ชอบมากที่ทุกคนแบบว่าเวลาเล่นเกมต้องมี AKA Nox มาจากอะไรคะอยากได้ชื่อเท่ๆแค่1 พยางค์แบบอะไรก็ได้สั้นๆแล้วก็อยากประกอบตัว K เข้าไปที่แบบว่าเป็นการแสดงถึงตัวเองแบบชื่อการศินีก็คือแบบต้องเป็น K แล้วก็อะไรสักอย่างสั้นๆแล้วก็คิดว่ามันต้องเป็น K กับตัว N หรือเปล่าที่มันจะสามารถไซเลนต์เสียง K ได้ว่าแบบแค่มีอยู่ในชื่อแต่ไม่ได้อ่านออกเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้คำว่าแบบ Nox มาแบบน็อกอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะ Nox แบบเหมือนคาถาแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรสักอย่างอะไรประมาณนั้นก็ได้ฟังแล้วมันดูเท่ก็เลยเอาเป็นชื่อนี้ค่ะต้องเล่าก่อนว่าน้องการศินีเนี่ยเป็นนักกีฬาหญิง e-sport ทีมชาติไทยก่อนหน้านี้เราได้ไปแข่งอะไรมาบ้างคะเคยมีลองแข่งมาเยอะมากเลยค่ะแข่งมาตั้งแต่แบบว่าสมัยมัธยมใดๆแข่งมาหลายเกมหลายประเภทแต่จะเป็นทุกอย่างจะเป็นเกมแนวโมบ้าทั้งหมดโมบ้าเนี่ยคือเกมแบบแนวตีป้อมเรียกได้ว่ามีการแข่งขันตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วแหละแล้วก็เรื่อยมาจนถึงตอนนี้แล้วก็ล่าสุดเพิ่งเห็นว่าเพิ่งแบบได้รับปริญญาด้วยเมื่อกลางเดือนที่แล้วนี่เองยินดีด้วยนะคะการศินีพี่อยากย้อนถามการศินีเรื่องตอนแบบว่าการเล่นเกมเรามาชอบการเล่นเกมได้ยังไงอะคือตอนเด็กๆเป็นเด็กติดเกมเลยคนหนึ่งคือแบบว่าเราก็มีพี่ชายอะไรอย่างนี้ก็จะแบบว่าโตมากับพี่ก็จะแบบเล่นเกมเหมือนพี่ทำอะไรก็จะชอบทำจริงๆก็คือเริ่มมาจากพี่ติดเกมก่อนตอนนั้นพี่สอนเกมอะไรเราบ้างอะถ้าเริ่มเหมือนจะเป็นเตะบอลวินนิ่งใดๆเล่นในแบบเล่นในเพย์ทูเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทุกคนจะบอกว่าวินนิ่งเนี่ยนี่ก็มีน้องชายเหมือนกันพยายามให้เล่นด้วยเหมือนกันเล่นไม่เป็นเลยแต่พี่อยากรู้ว่าทำไมการศินีถึงเล่นได้วินนิ่งตอนนั้นความรู้สึกมันเป็นยังไงตอนนั้นก็เล่นไม่ได้เอาเหรอก็คือเล่นกับพี่ชายแล้วพี่ชายก็แบบว่าเขาก็ไม่อ่อนให้ก็แบบแพ้ก็ร้องไห้โอ้ยจริงเหรอร้องไห้ฟ้องพ่อว่าไงก็ไม่ได้ว่าอะไรเหมือนเป็นเรื่องปกติตอนเด็กๆก็ขี้ฟ้องอยู่แล้วมีอะไรก็แบบพี่ทำอะไรนิดหน่อยก็ฟ้องพ่ออย่างเดียวนี่รู้ได้เลยนะว่าน้องการศินีสนิทกับครอบครัวเนาะมีใครบ้างนะคะมีในครอบครัวมีใครบ้างมีคุณพ่อคุณแม่มีพี่สาวคนโตแล้วก็พี่ชายค่ะการศินีเป็นได้ว่าเป็นเหมือนแบบเป็นน้องคนเล็กแต่พี่อยากรู้ว่าแล้วหลังจากนั้นล่ะมันมีการไต่ระดับขึ้นมายังไงอยู่ดีมาเป็นโมบ้าได้ยังไงก็น่าจะเป็นที่ตัวพี่ชายอีกทีนึงเฮ้ยเหมือนทุกอย่างจะเริ่มมาจากพี่หมดเลยคือที่บ้านมีคอมเมื่อก่อนจะเห็นพี่ชายกลับบ้านมาจะนั่งเล่นแบบโดตากลับมาเล่นโดตาอะไรอย่างงี้พี่เขาได้สอนอะไรเราบ้างไหมตอนนั้นแบบเป็นเคล็ดลับหรือเป็นจุดเริ่มต้นยังไงทำให้เราแบบอันนั้นจำไม่ได้แล้วพี่สอนอะไรบ้างแต่เล่นด้วยกันตลอดปกติกลับบ้านมาก็จะแบบมาเล่นชวนกันเล่นอะไรอย่างงี้สานสัมพันธ์ขึ้นไหมคะกับพี่ชายก็ค่อนข้างทะเลาะกันบ่อยขึ้นโอเคทะเลาะกันบ่อยขึ้นแต่มันก็สนิทกันมากขึ้นไหมเพราะพี่รู้สึกว่าการที่เราจะเล่นแล้วมันแบบมันเป็นการเล่นหลายๆคนอะมันไม่ได้แบบเล่นคนเดียวอะไรอย่างงี้เนาะช่วงไหนที่เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย
จากการที่เราชอบเล่นเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่เราคิดว่าเราสามารถที่จะยึดมันเป็นอาชีพได้อะกาซินีน่าจะเป็นเริ่มจากการแข่งขันครั้งแรกๆอะไรอย่างนี้ถ้าแข่งครั้งแรกจริงๆจะเริ่มแข่ง ROV ตอนช่วงประมาณการซินีอยู่น่าจะมม.5 เกิดจากแบบว่ารุ่นพี่คนนึงที่เคยรู้จักกันเขาก็แบบว่ามาชวนเราไปแข่งตอนนั้นก็คิดว่าแบบว่าคือมันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่สามารถลงได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายซึ่งถ้าทั่วไปปกติคนที่เขาชวนก็จะชวนผู้ชายก่อนเพราะเขาก็จะมั่นใจว่าผู้ชายเก่งแต่แบบพอเขามาชวนเราก็มองว่าเอ๊ะเขาก็มองเราแค่เป็นแบบเป็นบุคคลหรือเปล่าบุคคลหนึ่งไม่ได้มองว่าเราเป็นอันนี้ผู้หญิงอันนี้ผู้ชายอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบว่ามันก็น่าจะเป็นไปได้หรือเปล่ากันที่เขามองเห็นศักยภาพในตัวเราพอแข่งทัวร์แรกปุ๊บก็ทั่วไปก็คือไม่สำเร็จไม่ได้ประสบความสำเร็จเลยค่ะก็ตกรอบแต่ก็รู้สึกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการแบบแข่งทางนี้อะไรค่ะพี่ขอย้อนกลับไปแล้วกันเนาะมีแข่งเกมอะไรบ้างนะคะตอนนั้นที่ไปเริ่มแรกจาก ROV ค่ะแต่ว่าถ้าติดตอนทีมชาติที่เป็นซีเกมจะเป็น Wildlife ค่ะ Wildlife ค่ะแล้วก็จะมีหลังๆจะมีคัดทีมชาติ Mobile Legends บ้างบางทีโอ้โหทีนี้พี่ถามนะว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่สังกัดไหนไหมหรือว่าสโมสรไหนไหมตอนนี้อยู่ทีมชื่อ Daydreamer แต่ว่าไม่ได้มีสังกัดไม่ได้มีสโมสรอยู่ค่ะแล้วส่วนใหญ่สโมสรในประเทศไทยมันเยอะไหมคะที่เป็นแบบว่ามีเป็นนักสตรีมเมอร์เป็นคนเล่นเกมถ้าแบบว่าที่เป็นที่รู้จักกันเยอะๆก็จะมีอยู่ไม่ค่อยเยอะไม่ได้แบบถึง 10-20 ทีมอะไรอย่างงี้อารมณ์เหมือนแบบไม่ค่อยมีผู้หญิงด้วยไหมน้อยมากโอกาสที่จะมีก็แบบสมมติต้องการแบบ40 คนนักกีฬาผู้หญิงอาจจะมีคน2 คนอะไรอย่างเงี้ยมาถึงว่าในสโมสรใช่ในแบบภาพรวมทั้งหมดถ้ามันต้องใช้นักกีฬาสัก10 คนก็จะมีแค่แบบคนเดียวอะไรอย่างงี้บ้างจริงเหรอแต่ก็ไม่ใช่ทุกทีมที่มีผู้หญิงคือต่อให้มีชื่อในไลน์อัพบางทีก็อาจจะไม่ได้เลือกให้ลงไปแข่งอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้แสดงฝีมืออะไรตรงนั้นเท่าไหร่ทำไมวันนี้ก็ไม่แน่ใจอาจจะมองด้วยแบบว่าแอบแซดอาจจะเป็นนอร์มปกติที่คนเขาก็มองว่าแบบต่อให้ผู้หญิงคนนี้เล่นดีลงมาปุ๊บมันก็ต้องมีผู้ชายที่เล่นดีกว่าเป็นเรื่องปกติที่แบบวงการเกมก็ต้องคู่กับผู้ชายมากกว่าแล้วมันเคยมีไหมที่แบบว่าพอน้องพูดว่าแบบผู้หญิงมันเหมือนมาอยู่ในไลน์อัพแต่ไม่ได้เล่นน่ะบางทีเขาเหมือนมาเป็นแบบมาเรียกเสียงกรี๊ดกราดอะไรอย่างงี้ในทีมมีบ้างไหมมันก็มีคนที่เขาคอมเมนต์อย่างนั้นมองอย่างนั้นก็มีเพราะด้วยความที่ว่าแบบเราก็ไม่เคยได้เห็นผู้หญิงเขาได้ลองเล่นเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบบางคนก็จะมองว่าอันนี้เอามาขายแบบขายหน้าตาขาย PR ขายอะไรหรือเปล่าก็แบบก็จะโดนว่าไม่ดีอยู่ดีแต่ถามว่าถ้าผู้หญิงในตอนนี้เลยแบบสามารถแข่งกับผู้ชายได้เลยไหมการนี้มองว่าอาจจะยังใช่มันต้องมีแบบว่าคือถ้าที่ผ่านมามันจะเป็นการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ที่เขาโฟกัสแต่ทีมชายเป็นหลักคือผู้ชายมีโอกาสได้พิสูจน์ฝีมือมาเรื่อยๆมันคือการฝึกฝนตลอดเวลาแต่กับผู้หญิงที่แบบว่าในปีนึงมันมีแค่ครั้ง2 ครั้งมันถือว่าเป็นการฝึกฝนได้น้อยมากแล้วบางคนเขาก็คงจะไม่เสี่ยงกับการที่ว่าเรามีงานประจำมีอะไรอยู่เราต้องแบบมาเสี่ยงกับตรงนี้เพื่อเงินเล็กน้อยอะไรอย่างนี้หรือเสียเวลามานั่งซ้อมทีมเพื่ออะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยนั่นหมายความว่าจะต้องมีการแข่งขันที่เป็นแนวทีมผู้หญิงมากขึ้นก่อนแล้วเมื่อกี้ที่เราคุยกันบอกว่าเหมือนยังทัวร์นาเมนต์ยังน้อยอยู่เนาะสำหรับผู้หญิงอะไรเงี้ยแล้วมันมีอะไรที่เรารู้สึกว่าควรปรับเปลี่ยนบ้างไหมน่าจะเป็นเรื่องเงินรางวัลการซัพพอร์ตใดๆอะไรเงี้ยเหมือนบางทัวร์นาเมนต์ก็เงินรางวัลคือมันน้อยมากสมมติว่าแข่งแบบ32 ทีมแล้วก็ตามทัวร์รางวัลที่1ได้10,000ซึ่งถ้าสมมติทีมหญิงที่อยู่วงการด้วยกันเขาก็จะมองว่าอันนี้คือเยอะแล้วแต่ถ้าสมมติหารจำนวนคนหาร5มันตกคนละ 2,000 แต่สมมติเป็นการแข่งที่เป็นแบบออฟไลน์ต้องเดินทางมากรุงเทพอย่างเงี้ยแล้วถ้าคนอยู่เชียงใหม่คนอยู่อะไรเงี้ยบินมาก็ค่าเครื่องก็ครบแล้วอะแล้วเขาไม่รู้ว่าการที่เขาบินมาแล้วมันจะได้เงินคืนไหมด้วยหลายคนก็เลยแบบเขาก็จะไม่เสี่ยงไม่มาลงจริงๆทีมหญิงมันไม่ได้มีน้อยแต่ว่าค่าตอบแทนมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่พี่จะบอกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องราวของในประเทศเท่านั้นนะในระดับโลกก็เช่นเดียวกันเขาก็พูดเหมือนกันว่ารายได้ของ e-sport ผู้หญิงอะน้อยกว่าผู้ชายอยากถามต่อว่าแล้วที่เราแข่งมาที่เราอยู่ e-sport มาเรามีผลแพ้ชนะเป็นยังไงบ้างคะน้องกะสีเล่าให้ฟังหน่อยค่อนข้างจะซุยอยู่พอควรค่ะก็แบบว่ามันไม่ได้ประสบความสำเร็จเยอะขนาดนั้นแต่ก็ระดับที่ไม่ได้แย่ถ้าเป็นแบบว่ารายการที่เป็นคัดทีมชาติอะไรอย่างงี้ก็ถ้าในแบบพี่สมาคมเขาจะเรียกแบบทีมกันนี้ว่าเป็นทีมพระรองเพราะเราแบบว่าจะได้แต่แบบที่2อันนี้ก็ที่2รายการนั้นก็ที่2ที่2ตลอดยังไม่เคยแบบชนะสักทีอะไรอย่างเงี้ยเราได้ยินคำว่าพระรองเรารู้สึกยังไงบ้างก็อย่างน้อยก็เกือบได้เป็นพระเอกอยู่เนี่ยแหละจะบอกว่านี่คือวิธีเชียร์อัพนะรู้สึกว่าน้องกาซินีมีแบบความแบบ positive thinking แล้วกันแต่พี่ยังถามหน่อยว่าเราแอบรู้สึกเสียใจบ้างไหมที่แบบเฮ้ยทำไมเป็นพระรองตลอดเลยอะไรเงี้ยมันก็มีความเฟลค่ะฟีลแบบว่ามันแค่แบบอีกนิดเดียวอ่ะอีกแบบอาจจะอีกแมตช์เดียวอีกคะแนนเดียวแล้วก็จะแบบจะได้ที่1แล้วอ่ะมันก็เสียดายมาตลอดแต่ก็ไม่เป็นไรก็แข่งใหม่แบบทัวร์หน้ายังมีอะไรอย่างงี้เพราะพี่เชื่อว่าหลายๆคนน่ะเวลาไปแข่งสมมตินะเฟลแพ้แล้วคงไม่อยากทำต่อเราอยากให้กำลังใจคนเหล่านั้นยังไงบ้างก็คิดแค่ว่าแบบคือเราเก่งแล้วแต่ว่าทางนั้นเขาอาจจะเตรียมตัวมาดีกว่าแล้วก็แบบว่าพ
พัฒนาตัวเองต่อไปรอบหน้าค่อยแบบเอาคืน เรายังมีหวังเสมอยังไงมันก็มีรอบหน้ามีให้แก้ตัวเขาไม่ชนะไปตลอดหรอกเพราะเราก็จะไม่แพ้ไปตลอดเหมือนกันถูกไหมเราก็ต้องมีแบบยังมีวันข้างหน้าเสมอก็ต้องฝึกฝนฝึกเปิดตัวเองต่อไปนะคะมาพูดถึงวงการ e-sport หน่อยน้องกาญจนีอยู่ในวงการ e-sport เนี่ยถ้ารวมๆแล้วประมาณกี่ปีแล้วคะ6 ปีแล้วค่ะ6 ถึง 7 ปี6 ปีแล้วพี่ถามหน่อยตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะตอนนี้23ค่ะ6 ปีอยู่มาตั้งแต่อายุประมาณ17ใช่ค่ะพี่อยากถามว่าสังคมโลก e-sport เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างถ้าเป็นทีมหญิงที่อยู่แบบกาญจนีก็อยู่มานานกับทัวร์นาเมนต์หญิงก็จะมีควบคู่บางทีแบบควบคู่กับดราม่าบ้างอะไรบ้างถ้าเราแข่งเป็นทัวร์หญิงเวลาแข่งออนไลน์เขาจะต้องมีการยืนยันตัวตนที่มากกว่าทีมชายเขาต้องเช็คบัตรประชาชนต้องเปิดกล้องว่าแบบเล่นเองหรือเปล่ามีใครแอบเล่นไหมอยู่กับใครอะไรอย่างนี้เดี๋ยวนะเฉพาะของผู้หญิงเหรอใช่ค่ะอ้าวหรอแล้วทำไมผู้ชายไม่ต้องอ่ะเขาจะเชื่อปกติผู้ชายก็เล่นได้อยู่แล้วมันไม่มีปัญหาจริงเหรอใช่แต่ถ้าเป็นผู้หญิงคือต้องแบบยืนยันตัวตนใช่เขาก็แบบเคสแบบเอาแฟนมาเล่นให้ไหมเพื่อนเล่นให้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้แล้วถ้าผู้ชายทำบ้างอ่ะก็ไม่มีใครรู้แต่หลังๆเขาอาจจะมีการแบบเช็คมากขึ้นนิดนึงบางทัวร์นาเมนต์แต่บางทัวร์เขาก็ไม่เช็คก็ปล่อยทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ไหมคะทุกวันนี้ยังต้องเช็คค่ะมันเป็นข้อบังคับว่าถ้ามีทัวร์หญิงจะต้องมีการเช็คตลอดว่าแบบบางทีเขาจะไม่ให้บางรายการสาว2ก็ไม่สามารถทำได้ก็ต้องเช็คบัตรประชาชนพูดถึงแล้วเนี่ยสังคมมันก็ยังมีความแบบมีข้อจำกัดเรื่องเพศอยู่บ้างเนาะการศิลป์เนาะแต่ไม่เป็นไรเราเห็นแล้วว่าการศิลป์ของเราเป็นแบบนักกีฬา e-sport ที่สามารถที่จะแบบไปสู้ผู้ชายได้เข้าไปติดเป็นนักกีฬาทีมชาติ e-sport ได้ยังไงคะก็ถ้าย้อนความไปตอนนั้นจะมีประกาศจากทางเพจของสมาคมค่ะ TESF เป็นสมาคม e-sport แห่งประเทศไทยเขาก็ลงประกาศว่าจะมีการคัดตัวนักกีฬาเพื่อไปแข่งรายการซีเกมเป็นประเภททีมหญิงแต่เป็นเกมไวลิฟค่ะซึ่งตอนนั้นก็เราก็ไม่ได้เล่นเกมนี้ไม่รู้จักด้วยคือเกมอะไรรู้แค่ว่าเป็นเกม LOL แต่ว่าย่อมาเหลือในโมบายในโทรศัพท์แต่ว่าเรามองว่ามันเป็นประเภทเกมเดียวกันเป็นเกมโมบาเหมือนกันกับที่เราเล่นมาก่อนเราเล่น ROV ใช่ไหมมันก็เป็นโมบาคือโอกาสอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีมาบ่อยแบบระดับซีเกมอ่ะแล้วแบบเป็นประเภททีมหญิงด้วยอ่ะมันหาได้ยากมากก็เลยลองสวิตช์เกมดูลองแบบไปฝึกเพื่อที่จะไปคัดทีมชาติอย่างเงี้ยค่ะตั้งเป้าหมายไว้ไหมว่าเฮ้ยฉันต้องติดทีมชาติแน่นอนเอาจริงตอนนั้นแค่ลองคือมันมีคนที่เขาเล่นเกม LOL แบบ PC มาก่อนอย่างเงี้ยแล้วถ้าเขาย้ายมาโทรศัพท์ก็คงจะเอื้อต่อเขามากกว่าคงจะรู้ตัวแบบฮีโร่ตัวละครหลักการเล่นอะไรมากกว่าเราก็แบบว่ากะว่าอะถ้ามันได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถือเป็นการได้ลองแล้วก็ติดทีมชาติเห็นไหมทุกคนจริงๆแค่เราแบบมีความพยายามที่อยากจะลองเข้าไปก่อนเนี่ยมันก็สามารถต่อยอดโอกาสเราได้เช่นเดียวกันนะคะอยากถามต่อเลยว่าพอติดทีมชาติมันมีความแตกต่างจากการแบบเล่นเกมปกติยังไงบ้างอะสมมติแข่งทั่วไปก่อนนะคะก็จะมีแค่ต่างคือเรามีการซ้อมมีการดูรีเพย์แต่ถ้าสมมติว่าเป็นการซ้อมตอนที่ติดทีมชาติจะมีการฝึกฝนแบบเคร่งมากขึ้นเป็นระบบเป็นระเบียบเวลามากขึ้นถ้าทั่วไปเราจะซ้อมกันตั้งแต่แบบช่วงกลางคืน20:00 ถึง 5:00มันไม่เกินแต่ว่าตอนเป็นทีมชาติจะแบบซ้อมตอนบ่ายๆอะไรอย่างนี้แล้วก็จะดูพวกเรื่องสุขภาพด้วยเวลาตื่นเวลานอนโภชนาการมากขึ้นโอ้อันนี้คือเขาแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรคะจัดตารางมาให้เลยไหมการนี้เขาจะแบบกำหนดว่าให้ตื่นมาตอนเช้าเวลาเท่านี้นอนไม่เกินนี้ดูรีเพย์กี่ชั่วโมงซ้อมกี่ทีมอะไรอย่างนี้ต่อวันเขาเรียกว่าการเก็บตัวไหมทุกคนอยู่รวมกันเลยไหมคะมีการเก็บตัวค่ะแต่ว่าตอนช่วงที่การนี้เป็นก็จะเป็นเก็บตัวระยะสั้นเพราะว่ามันจะติดช่วงโควิดการซ้อมเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยมีทั้งแบบว่าอยู่ทีมเดียวกันไปนัดกับทีมต่างประเทศบ้างหรือว่าจะเป็นแบบเอาสมาชิกคนในทีมสลับทีมกันเจอกันเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเป็นการแบบฝึกปรือกันไปแล้วก็ค่อยไปแข่งเนาะแต่ก็อยากถามนะว่าพอการศินีพูดเรื่องของการแข่งขันนะพี่รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยมีการแข่งขันที่มีแต่ผู้หญิงไหมมาถึงว่าในไทยมันมีบ้างไหมถ้าเฉลี่ยทุกวันนี้น่าจะประมาณปีละ2 ครั้งปีละ2 ครั้งเท่านั้นมันก็มีหลายๆเกมค่ะเป็นแบบ FPS แบบ Valorant ก็มีหรือ ROV ก็มีบ้างแต่ก็ถ้าเทียบกับทั่วไปก็ถือว่าน้อยมากอยากให้มีอีกเนาะใช่แล้วพอพูดถึงความเป็นผู้หญิงบ้างดีกว่าพอพี่ฟังเรารู้สึกว่าสังคมที่แบบการแข่งขันในเรื่องของเกมพอมีน้อยเนี่ยแต่อยากรู้ว่ามันมีเรื่องราวของท็อกซิกอะไรบ้างไหมถ้าทั่วไปแบบเหยียดผู้หญิงทั่วไปนี่ก็น่าจะเจอเป็นปกติอาจจะไม่ต้องถึงระดับที่เป็นการแข่งขันอาจจะเป็นแค่เรานั่งกดแรงเล่นเกมแล้วก็เจอแบบทางบ้านแบบพิมพ์ว่าเอ้ยเล่นอย่างเงี้ยผู้หญิงชัวร์เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เล่นเก่งไง
มันจะไม่ใช่เคสแบบนั้น อ๋อไม่ใช่แค่แบบนั้นโอเคไม่แต่ว่าที่เราเจอมาคืออันนั้นเลยใช่ปะ ใช่เคยเจอแต่ไม่ได้ว่าการนี้เองคือการนี้เป็นแบบ เล่าสิ เป็นผู้เห็นเหตุการณ์คือเราก็กดแหลงโอเคเราก็แบบเป็นคนชอบโซโล่แหลงใช่ไหมก็แบบกดไปคนเดียวก็จะเจอคนแบบใครไม่รู้อีก4 คนแล้วก็แบบว่ามีตำแหน่งหนึ่งที่เขาเล่นแบบอาจจะไม่ได้ดีอะไรอย่างงี้ไม่ได้ดีมากแต่เราก็เฉยๆเพราะเรารู้สึกว่าเกมนั้นเล่นไหวแล้วมันก็จะมีอีกตัวละครหนึ่งที่เขาพิมพ์มาในเกมว่าไอ้คนเนี้ยผู้หญิงเล่นชัวร์เลยแล้วเราก็เลยแบบตอนนั้นเราเดือดเลยแบบก็เลยพิมพ์ไป2025แล้วยังเหยียดเพศสภาพอยู่หรอเป็นผู้หญิงแล้วยังไงไอคนที่พิมพ์ด่าตอนแรกมันก็เงียบไปเลยเพราะว่าตอนนั้นคือการนี้สกอร์ดีมากสกอร์กำลังแบกทีมอยู่คือถ้ามันยังพิมพ์เถียงต่อคือจะโยนละจะไม่เล่นละคือถามว่าแบบคนที่โดนว่ามันเล่นแย่ไหมอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่มันก็ไม่ได้แย่ถึงขั้นรับไม่ได้แล้วทำไมต้องเป็นผู้หญิงอ่ะทำไมผู้ชายเล่นแบบเล่นแย่ไม่ได้หรอหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยจริงๆคือพอฟังแล้วบางทีหลายๆคนอาจจะชอบบอกว่าผู้หญิงเนี่ยดูมีอารมณ์ที่อ่อนไหวและแปรปรวนในการเล่นเกมมากกว่าถึงไม่ค่อยมีทัวร์นาเมนต์ที่มีแต่ผู้หญิงล้วนแต่พอฟังการศินีพูดแล้วเฮ้ยไม่จริงนะผู้ชายก็อารมณ์เหมือนกันมินว่าจริงๆทุกคนน่ะทุกเพศสภาพทุกคนก็มีอารมณ์เหมือนกันอยู่ที่ว่าเราจะแสดงออกมายังไงต่อนอกจากนี้ที่บอกมีดราม่าเรื่องนี้ต่อแล้วมีเรื่องอะไรอีกไหมคะที่รู้สึกว่าแบบท็อกซิกหรือว่าแฮปปี้เลยก็ได้อาจจะเป็นบางทีก็เป็นคอมเมนต์จากทางคนดูหรือแบบทำไมต้องดูผู้หญิงเล่นกันแบบไม่สนุกเลยอะไรเงี้ยไม่มันอย่างงี้ก็มีแต่มันก็อันนี้ก็มีทั้งสองด้านคนที่ชอบก็มีไม่รู้ชอบทางหน้าตาชอบทางฝีมือหรือชอบอะไรแต่ก็มีหลายๆแบบอะไรอย่างงี้คอมเมนต์ใดๆบางทีเหมือนเคยลงคอนเทนต์แบบว่าสอนวิธีการเล่นตัวนี้ก็จะมีคอมเมนต์มาแบบใครๆก็ทำได้แบบนี้ผมทำได้เป็น100 รอบเลยครับก็เลยแบบก็ทราบค่ะว่าเก่ง โอ้ยชอบตรงเนี้ยคือเข้าใจว่าสิ่งที่เราทำมันอาจจะแบบมันไม่ได้ว้าวไม่ได้อะไรแต่มันยังมีคนที่เขาไม่รู้แล้วก็แบบสอนคนแบบทาร์เก็ตนั้นไงเราไม่ได้แบบทาร์เก็ตกับคุณอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าเวลาเราคอมเมนต์ในโลกโซเชียลเนาะเราก็ต้องคิดกันก่อนนิดนึงเพราะว่าการสร้างท็อกซิกคอมเมนต์มันอาจจะส่งผลต่อใครหลายๆคนให้มันแบบรู้สึกแย่ตลอดบางทีมันทำให้คนเขาแบบไม่อยากทำคอนเทนต์อะไรอย่างงี้เลยมันก็มีทั้งที่จริงๆเราแบบสามารถที่จะทำคอนเทนต์ดีๆออกมาได้ตลอดดังนั้นเนี่ยอยู่ในโลกโซเชียลเป็นกำลังใจให้กันดีกว่าเนาะแล้วอย่างเงี้ยพูดถึงเรื่องกำลังใจบ้างดีกว่าการซินีมีวิธีแบบว่าดึงตัวเองขึ้นมายังไงจากตรงนั้นสมมติอาจจะแค่หน่อยก็ได้วันนี้ไม่สตรีมก็ได้เมื่อวานเจอคอมเมนต์แย่ๆแล้วมันก็มีเคสอย่างนั้นก็เคยมีบ้างแต่ก็พอย้อนกลับไปก็มองว่าตัวเองก็รู้สึกงอแงเกินไปเหมือนกันเหรอยังไงแบบมันดูไร้สาระที่จะแบบว่าเราต้องไปสนใจคอมเมนต์ของแบบคนเดียวแล้วคนที่เขาเชียร์อัพแล้วคนที่เขาคอยเชียร์เราตลอดเราจะไม่สนหรือยังไงอะไรเราก็จะแบบว่าก็ต้องดูว่าคอมเมนต์นั้นมันเป็นแบบมันทำให้เราสามารถปรับพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นได้ไหมคือมันจริงหรือเปล่าถ้าจริงก็เดี๋ยวลองคิดแล้วก็มาปรับดูหรือถ้ามันไม่จริงก็อาจจะเมินทิ้งไปบล็อกออกอะไรอย่างงี้เพราะถ้าแบบว่าไปนั่งรองรับแบบรับฟังทุกอย่างมาก็น่าจะเป็นแบบท็อกซิกกับตัวเองมันจะแบบดีเพรสเองมากกว่าปล่อยให้มันผ่านไปเพราะว่าเราไม่รู้จักกันอยู่แล้วเราคอนโทรลเขาไม่ได้ถูกต้องเราคอนโทรลใครไม่ได้แต่เราคอนโทรลแบบความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ของตัวเองได้เนาะมาคุยกันต่อน้องบอกว่าเนี่ยอยากจะแข่งสัก2ทัวร์นาเมนต์แล้วเดี๋ยวจะไปเป็นแบบสตรีมเมอร์อย่างเต็มตัวช่วยเล่าให้ฟังก่อนได้ไหมว่าเฮ้ยในอนาคตเรามองไว้ไงบ้างเรื่องของสตรีมเมอร์จริงๆที่ทำสตรีมคืออยากเป็นตัวอย่างอยากเป็นไอดอลให้แบบว่ารุ่นน้องๆอะไรอย่างนี้ได้เห็นว่ามันก็มีนะผู้หญิงที่มันเล่นเกมได้แบบเล่นได้ดีแบบทุกคนชื่นชมอะไรเงี้ยมันก็มีอะไรเงี้ยเพราะว่าการสตรีมเหมือนเป็นเวทีเล็กๆที่แบบว่าเราสามารถแบบเข้าถึงง่ายที่สุดในการแสดงฝีมือในการพิสูจน์ว่าผู้หญิงมันเล่นเกมได้นะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสนับสนุนมาตั้งแต่เริ่มเลยไหมถ้าตั้งแต่แรกเริ่มเลยเรียกว่าอาจจะออกแนวกีดกันนิดนึงจะมีแบบก็จะมีพาร์ทของทั้งคุณพ่อและคุณแม่แยกกันย้อนไปตั้งแต่สมัยเล่นเกมกับพี่ชายเล่นเกมคอมดึกๆคุณพ่อก็จะแบบว่าประมาณสัก 4-5 ทุ่มกายนี้ก็นั่งเล่นเกมอยู่คุณพ่อก็จะเดินลงมาจากห้องนอนแล้วก็ยืนเห็นภาพเลยยืนกอดอกดูอยู่ที่ตรงมุงลวดแล้วกันนี้ก็จะหันไปมองแล้วก็ปิดก็ได้นึกว่าแบบเขาจะไม่พูดเลยเขาจะยืนอยู่อย่างนั้นยืนแบบยืนไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะแบบรู้ตัวแล้วก็กลับขึ้นไปนอนไม่พูดด้วยหรอไม่พูดค่ะไม่พูดโอเคก็ปิดก็ได้แล้วก็คือแล้วคุณแม่ล่ะคะมีวิธีจัดการคุณแม่อันนี้จะเป็นคุณแม่จะเริ่มกีดกันตอนช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อตอนม.6 จะขึ้นปี 1เขากลัวเราจะเสียการเรียนมากก็เลยแบบว่าจะทำข้อตกลงกับตัวการศินีเองแบบเป็นความลับไม่ให้บอกที่บ้านไม่ให้บอกพี่ๆด้วยบอกว่าแม่จะจ้างวันละ100ให้เลิกเล่นเกมแล้วเราทำยังไงต่อเราเลิกไหมตอนนั้นก็เลิกจริงๆเงินก็ซื้อไม่ค่อยได้ถ้ามันไม่มากพอแต่นี้ก็มากอยู่มากอยู่ก็เลยก็เลิกแต่เราเลิกได้กี่วันน่ะยังจำได้ไหมรับเงินได้ประมาณ2 เดือนแล้วก็กลับมาเล่นเหมือนเดิม
แล้วแม่ว่าไงบ้างตอนนั้นแม่อ้าวแม่ก็น่าจะเอื่อมนะคะ แบบเงินซื้อก็แล้วอะไรก็แล้วก็โอเคอะเล่นก็เล่นไป แต่จากจุดนั้นน่ะทั้งคุณพ่อคุณแม่เรากลายเป็นว่าเขามายอมรับเราในฐานะ การเป็นแบบนักกีฬาทีมชาติหญิงได้ยังไงอะ ถ้าที่บ้านแบบเปิดใจจากการเล่นเกมก็คือจะช่วงประมาณปี1ค่ะตอนนั้นคือเริ่มทำสตรีม โอเค เริ่มแบบว่าเปิดใจจากการทำสตรีมเพราะว่าเราทำสตรีมแล้วเราได้รับเงินกลับมาพ่อแม่ก็เลยแบบเรามีรายได้ตรงนี้สามารถหาเงินได้พ่อแม่ก็จะหมดห่วงระดับหนึ่งก็โอเค สามารถเล่นเกมได้แบบเต็มที่ถือว่าเราทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนนี้คุณพ่อคุณแม่แบบยังกีดกันอยู่ไหมหรือว่าเปิดใจแล้วหรือยังคะ ก็ไม่แน่ใจว่าเปิดใจสุดแล้วหรือว่าแบบคุมไม่อยู่ห้ามไม่ได้แล้ว เพราะแบบว่า เรามันแรงเกินต้านไงการจะ ใช่ มี มันเหมือนแบบพอทำสตรีมเป็นแบบจริงจังมากขึ้นเราเริ่มแบบอยู่ในห้องอย่างเดียวแบบไม่เป็นเวลาบ้างอะไรบ้างที่บ้านก็จะเกรงใจว่าถ้าสมมติแบบคุยตอนนี้โทรหาตอนนี้จะเป็นแบบรบกวนเวลาทำงานเราไหมอะไรอย่างงี้เวลาซ้อมทีมหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ มันจะเป็นเวนั้นไปอะไรอย่างงี้เนาะ ใช่ แต่ถ้าจะให้พูดถึงพี่ว่าเขาน่าจะสบายใจมากขึ้นเหมือนเรายังอยู่แบบบ้านเดียวกันยังอยู่ในสายตา ใช่ แต่ ที่ ว่า บ้านก็เลยยังให้อยู่บ้านอยู่ อ๋อ ยังไม่ไล่ออกไปไหน ยังให้อยู่บ้านอยู่เนี่ยครับแล้วทีนี้อยากจะถามต่อว่าในฐานะที่อยู่ในวงการ e-sport เป็นสตรีมเมอร์ที่ประสบความสำเร็จแล้วกันนะพี่อยากจะให้พูดถึงแนวคิดนิดหน่อยที่ผู้ใหญ่ยังคิดอยู่ว่าการเล่นเกมเนี่ยจะทำให้ลูกเสียการเรียน คือตัวการเซนีเข้าใจในแบบมุมมองพ่อแม่ เนอะ ที่แบบว่ากลัวว่าลูกจะไปโฟกัสกับตรงนี้มากเกินไปจนทำให้แบบเสียทุกอย่างเสียโอกาสนั่นนี่ต่างๆ แต่ว่าคือการเล่นเกมมันก็คือโอกาสอย่างหนึ่งเหมือนกัน ในการที่แบบว่าเขาจะได้พบสังคมใหม่ๆ คือสังคมในเกมมันไม่ได้อันตราย อืม บางทีมันสามารถสนิทใจได้มากกว่า อะไรได้มากกว่า ด้วยซ้ำ ใช่ คือการเล่นเกมมันไม่ได้แบบว่ามีผลกับความรับผิดชอบขนาดนั้นคือสมมติว่าลูกหรือเด็กที่แบบว่าเขามีความรับผิดชอบมากพอเขาจะสามารถจัดสรรแบ่งเวลาได้เองคือสมมติว่าเขาอยากเล่นเกมเขาก็ต้องแบบว่ากะเวลาได้ว่าแบบทำกันบ้านตอนนี้ทำให้เสร็จ อืม มันสามารถทำไปพร้อมกันได้ มันไม่จำเป็นต้องแบบว่าเล่นเกมแล้วเสียการเรียนอะไรอย่างนี้เพราะแบบว่าตัวกันซินีก็จบม.6 มา 3.8 เออ แต่ก็เล่นเกมตลอดเวลา เห็นไหม มันก็เลยแบบว่า หรือบางคนก็ได้เกียรตินิยมก็มีหรือแบบเกียรติ4ก็มีอะไรอย่างเงี้ยเกมมันไม่ได้ส่งผลอาจจะเป็นที่แบบว่าตัวบุคคลอะไรใดๆเราสามารถทีทโดยการแบบคุยกับเขาให้เข้าใจก่อนได้ว่าแบบว่าให้เล่นเกมได้แต่ว่าต้องอันนี้นะห้ามเสียการเรียนนะการบ้านต้องเสร็จนะอันนี้ต้องส่งนะคือเราคุยกันน่าจะดีกว่าค่ะ เพื่อนพี่หลายคนเป็นหมอเป็นวิศวกร ทุกวันนี้เล่นเกมถึงเช้าอยู่เลยค่ะ พี่รู้สึกว่าการเล่นเกมมันเป็นการผ่อนคลายในชีวิตทำให้เราอยู่ในอีกโลกหนึ่งที่เราแบบอาจจะแบบเหนื่อยล้าจากการทำงานมาเป็นการแบบเปิดใจเปิดโลกมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วในอนาคตเนี่ยเพิ่งเรียนจบมีแบบอยากต่อยอดหรืออยากทำอะไรต่อไหมคะ ตอนนี้ก็กำลังอยากทำงานประจำทำอะไรเพิ่มเก็บประสบการณ์ค่ะ ทำเยอะมากคือมีอยากทำงานประจำด้วยแล้วก็อยากต่อยอดในการเป็นสตรีมเมอร์ด้วยเนาะงานประจำนี่มองอะไรไปบ้างอะการซินี คงเป็นงานที่แบบว่าทำงานเหมือนพี่ชายเพราะแบบเราก็ตามพี่ชายมาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เล่นเกมตั้งแต่สถานที่เรียนอะไรอย่างนี้อาจจะเป็นแบบตัดต่อ เฮ้ยพี่ชายเราเป็นไอดอลเลยนะเนี่ย ใช่ ตอนนี้ยังแบบว่าก็ยังไม่ออกนอกลู่นอกทางก็ยังตามได้อยู่ อ๋อยังตามได้อยู่แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งที่ ก็เดี๋ยวตามไป อ๋อโอเคได้ไม่เราต้องตบพี่เรากลับมาด้วยถ้าออกนอกลู่นอกทางแล้วเราได้มองไว้ไหมคะว่าแบบอยากทำงานประจำกับองค์กรแบบไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คงเป็นองค์กรที่เปิดรับความหลากหลายทางเพศสภาพทางประสบการณ์หรือจะเป็นอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆ อย่างองค์กรที่แสนสิริเนี่ยก็สนับสนุนเรื่องนี้มากเลย มีทั้งแบบ internship โปรแกรม มี leadership โปรแกรม แล้วก็รวมไปถึงวัยเกษียณด้วย ปกติทุกคนจะชอบนึกว่าวัยเกษียณเนี่ยหยุดที่ 60 เนาะ แต่ที่แสนสิริเนี่ยคือให้โอกาสต่อยอดอีก ไม่จำกัดเรื่องอายุก็สามารถทำงานต่อได้เช่นเดียวกัน คือได้ว่าสนับสนุนทุกความเป็นไปได้ทุกโอกาสของทุกคนเลยแล้วมาในแง่ของบทบาทเรื่องของครอบครัวละกันเพราะที่พี่ฟังมาครอบครัวเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งเรื่องราวใหญ่ในชีวิตของการซินีเลยคืออยู่ด้วยทุกโมเมนต์เลยแหละอยากถามว่าในฐานะแบบบทบาทลูกสาวอะตอนนี้เราคิดว่าตัวเองทำได้ดีระดับไหนละถ้าบทบาทของความเป็นครอบครัวความเป็นลูกสาวเป็นน้องสาวรู้สึกว่ายังทำได้แบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ความที่คือเราโฟกัสในสิ่งที่เราอยากทำจนแบบบางทีอาจจะแบบละเลยครอบครัว แล้วเราอยากทำให้มันดีขึ้นยังไงบ้างนี่พี่อยากรู้ คือจากที่เวลาทำงานเราทำแบบเวลาไม่ชัดเจนเราอาจจะเป็นแบบจัดให้มันชัดเจนมากขึ้นแบบบอกที่บ้านว่าเวลานี้อันนี้ไม่ได้นะแล้วก็ถ้าที่เหลือแบบมีเวลาว่างวันไหนวันหยุดก็จัดเวลาให้ครอบครัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วในเรื่องราวของการเป็นน้องสาวล่ะ ก็ค่อนข้างทำตัวน่าเป็นห่วง หมายถึงว่าตัวให้พี่ๆเป็นห่วงอย่างเงี้ยหรอ ใช่เพราะรู้สึกว่าพี่ๆก็คงจะเป็นห่วงอยู่แบบแล้วมันจะไปรอดไหมแบบ
ที่ทำอยู่อะไรอย่างงี้ แต่ก็แบบก็รู้ทุกคนคอยซัพพอร์ตอะไรอย่างงี้ตลอดเวลาค่ะ แล้วตอนนี้การศินีมีอะไรอยากบอกกับครอบครัวบ้างไหม โห ก็น่าจะอยากขอโทษ ขอโทษในเรื่องอะไรอ่ะ ขอโทษที่แบบว่าละเลยมาตลอดค่ะ มีเหตุการณ์ไหนไหมที่รู้สึกว่าแบบละเลยสุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่คือแบบชีวิตประจำวันมากกว่า อันนี้แบบเป็นเรื่องปกติที่แบบว่าละเลยครอบครัวไปแบบ เราจะเอาแบบว่าเรื่องความสำคัญต่อครอบครัวมาทีหลังเสมอ ถึงจะแบบว่าไม่ได้ทำตัวแบบว่าไม่ได้สนใจแต่คือแค่ครอบครัวมากก็หลังจากนี้ก็จะพยายามปรับปรุงตัวเรามีอะไรอยากขอบคุณเขาบ้างไหมขอบคุณขอบคุณที่แบบว่าไม่ว่าการนี้จะล้มเหลวกี่ครั้งก็คือหันกลับมาอย่างมีครอบครัวเสมอเรียกได้ว่าแบบไม่ว่าเราจะล้มกี่ครั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแบบไปแข่งขันมาหรือการแบบซิงเกิลของเราการทำงานอะไรอย่างงี้เนาะล้มเหลวกี่ครั้งกลับมาก็ยังหันมาเจอครอบครัวทั้งพี่สาวพี่ชายคุณพ่อแล้วก็คุณแม่จริงๆ EP แรกของเราก็สำคัญมากเรื่องราวของแบบที่บอกแล้วเนาะว่าเรื่องเพศสภาพเนี่ยไม่ได้จำกัดเรื่องของศักยภาพพี่ว่าในเรื่องของการ empower ก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกันอยากให้การซินีเนี่ยช่วย empower ทุกคนหน่อยให้แบบว่ากล้าทำในสิ่งที่ทำที่อยากทำอะไรแบบนี้ค่ะช่วย empower หน่อยคือการนี้คิดว่าเอาจริงคือถ้าเราแบบมีความคิดที่จะอยากลองทำอะไรแต่เราไม่รู้เราทำได้ดีไหมอะไรเงี้ยเราลองไปก่อนได้เลยคือถ้าสมมติว่าเราไม่ลองทำเราจะไม่มีทางรู้ว่าสิ่งนั้นเราสามารถทำได้ดีหรือเปล่าถ้าเราโมแต่คิดมันก็ประวิงเวลาไปเรื่อยๆแล้วเมื่อไหร่จะรู้ว่ามันทำได้หรือไม่ได้คือแบบทำไปก่อนทำแบบใช้เวลากับมันแบบฝึกฝนอะไรไปก็ได้ครั้งแรกมามันอาจจะไม่ได้ดีก็ได้ใครมันจะเริ่มมาครั้งแรกแล้วมันจะได้เพอร์เฟกต์เลยมันก็ไม่มีคืออยากให้ลองก่อนเนาะใช่ค่ะเรียกได้ว่าทุกคนก็คือแบบฟังเขาเรียกว่าคำแนะนำของน้องการศินีไปก็อยากให้ทุกคนแบบเชียร์อัพแล้วน้องก็ช่วย empower ทุกคนแล้วเนาะก็ให้ทุกคนเนี่ยกล้าทำในสิ่งที่อยากทำนะคะโอ้วันนี้สนุกมากๆเลยขอบคุณน้องการศินีมากๆเลยนะคะที่มาแชร์เรื่องราวให้เราฟังที่ Soul Space Podcast EP 1นี่เองค่ะเดี๋ยวใน EP หน้าถ้าใครอยากจะแบบว่าอยากพูดคุยเรื่องราวอะไรอยากคอมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะรบกวนหน่อยได้ไหมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับแสนสิริ PLC ของเราด้วยนะคะเดี๋ยว EP หน้ามาเจอกันใหม่แน่นอนว่าเจอเรื่องราวแรงบันดาลใจที่ดีแน่นอนวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ